วัสดีครับผมมาจาก The Decorum ครับวันนี้มาพูดเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าวินเทจครับที่จะนำมามิกซ์ใช้กับเสื้อผ้าแนวคลาสสิกเมนส์แวร์หรือสตูเรียลครับผมในมุมมองของผมมองว่าเสื้อผ้าหรือแบบเสื้อผ้าทหารหรือว่าเสื้อผ้าของเก่าอะไรเงี้ยครับมีบทบาทกับชีวิตประจำวันของเราแบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยไม่ว่าแบบเราจะไปที่ไหนเราอาจจะเห็นมันแบบแทรกอยู่ในแบบทุกๆไลฟ์สไตล์ของแบบไม่ว่าจะแบบอาชีพอะไรทำอะไรแบบเดินไปที่ไหนอย่างเงี้ยเราจะเห็นหมดเลยส่วนตัวผมมองว่าที่มันยังอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี้ยเพราะว่าแบบในเสื้อผ้าหรือว่าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยจะได้รับแบบอิทธิพลในการออกแบบมาจากเสื้อผ้าแนวแบบเครื่องแบบทหารค่อนข้างที่จะแบบเยอะเหมือนกันครับเทเลอร์ต่างๆเงี้ยก็ได้รับอิทธิพลจากเสื้อผ้าทหารทั้งนั้นเลยมันพวกแบบไอพอลนิวแมนเจมส์ดีนสตีฟแมคควีนอะไรเงี้ยผมว่าไอคอนพวกนี้มันแบบเขาเป็นสไตล์ไอคอนจริงๆอ่ะคือเขาแบบเท่เขาใส่แล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็นเขาดีอะไรเงี้ยแล้วเสื้อผ้าพวกเนี้ยสมัยก่อนอ่ะแบบอเมริกันดีมอ่ะใส่แบบเสื้อผ้าทหารให้แบบคนแม่งรู้สึกแบบมีความเป็นชาตินิยมให้รู้สึกว่าความเป็นแบบทหารแล้วรู้สึกมีแบบเท่อะไรเงี้ยผมดูมาจากแบบดูหนังบ้างดูตามแบบโปสเตอร์เก่าบ้างแต่อย่างผมอย่างเงี้ยชอบเสื้อผ้าเก่านะแต่ถ้าเป็นแบบหนังอย่างเงี้ยก็จะเริ่มแบบเป็นดาราแบบยุคใหม่ๆมากกว่าจะพวกแบบลีโอนาร์โดผมว่าแบบเป็นส่วนแบบเยอะมากๆเลยสำหรับแบบสไตล์เพลงแบบแฟรงค์ซาตาน่าอย่างเงี้ยทำให้เราแบบได้รับอิทธิพลตรงนั้นมาค่อนข้างที่จะแบบเยอะเลยทำให้เรามาแต่งมาใส่มาเลือกชุดใส่ในแบบให้มันเป็นเราแบบในทุกวันเนี้ยวันนี้เรามีอะไรมารีวิวบ้างครับพี่จะมีเป็น USN ครับ Dig Jacket ครับสมัยแบบสงครามโลกครั้งที่2เลยครับแล้วก็จะมีเป็น Dispatch Code Motorcycle เหมือนกันของ British ครับผมแล้วก็จะมีเป็น Fence Motorcycle เหมือนกันแล้วก็จะมี Swedish Motorcycle ขอวิธีการดูแลรักษาอะไรครับพี่ใหม่ถ้าได้มาแบบสภาพดีๆหน่อยหรือว่าถ้าเป็นตัวนี้เลยครับอาจจะแนะนำให้แบบส่งเป็นซักแห้งเลยครับหรือว่าถ้าไม่อยากส่งซักแห้งจริงๆก็แค่แบบขยำน้ำด้วยแบบผงซักฟอกครับแล้วก็ตากแดดก็จะไม่มีกลิ่นละก็จะโอเคแล้วก็ใส่ได้แบบยาวๆเก็บเข้าตู้ห่อพลาสติกหน่อยอะไรเงี้ยครับก็จะอยู่กับเราได้แบบอีกยาวๆเลยเพราะว่าตัวเสื้อเองก็ค่อนข้างที่จะมีอายุมากๆแล้วเหมือนกันเอาพลาสติกคลุมหน่อยจะดีมากๆเหมือนกันครับเป็นการถนอมมันด้วยแล้วอย่างเป็นตัวข้างหลังนะครับโอ้โหตัวข้างหลังอาจจะแบบซักแห้งแล้วก็เก็บเขาแบบเอาจริงๆใส่หาหุ่นนะครับมาใส่ไว้ก็ดีครับเพราะว่าตัวแจ็คเก็ตเองมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะเอาจริงๆแล้วโดนแบบแรงโน้มถ่วงจริงๆไม้แขวนอ่ะถ้าใส่ไม้แขวนจริงๆครับอาจจะทำให้แบบมันหักหรือว่าถ้าดูแลไม่ดีอาจจะแบบเป็นพับอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เกิดแบบรอยพับอะไรได้ก็ใส่หุ่นไว้ผมแนะนำว่าเป็นใส่หุ่นดีกว่าอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าคนไม่มีทุนต้องไหนแขวนครับแขวนไว้ในกับกำแพงยึดไว้กับกำแพงก็ได้ครับให้เขาแบบทิ้งตามแรงโน้มถ่วงดีกว่าครับจะไม่ได้เกิดรอยยับอะไรห่อพลาสติกคลุมตัวอายุของแบบเสื้อผ้าพวกนี้ค่อนข้างมีแบบมีอายุเยอะแล้วเหมือนกันเก็บดีๆใส่พลาสติกดีๆอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้แบบยืดอายุการใช้งานได้อีกแบบยาวๆเลยตัวนั้นเป็นแบบ Swedish Jacket ข้างในเนี่ยจะบุเป็นแบบขนไลนิ่งที่เป็นขนมิ้งอะไรอย่างนี้เลยครับมันดูแลรักษาค่อนข้างที่จะแบบอาจจะยากกว่าตัวอื่นนิดนึงเพราะว่าถ้าแบบโดนน้ำอะไรเงี้ยก็ทำให้เขามีกลิ่นอับกลิ่นอะไรเงี้ยอาจจะต้องตากแดดแรงๆกลับด้านตากแดดเลยครับเพราะว่าตากไปเลยอย่างเงี้ยสีอาจจะโดนแบบแดดเลียตัวแจ็คเก็ตข้างนอกเองมันจะทำให้สีเขาแบบด่างได้อะไรเงี้ยพี่ก็อาจจะแบบกลับด้านตากแดดเก็บใส่ถุงดีๆครับให้แบบกันพวกแมลงของพวกนี้ครับถ้าแบบเก็บไม่ระวังนะครับอาจจะโดนแบบแมลงหรือว่าแบบหนูจะเข้าไปแบบแทะได้เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะแบบมีกลิ่นเยอะอยู่แล้วแบบอย่างตัวผมเองผมเป็นคนที่ไม่ค่อยส่งซักแห้งด้วยผมได้มาสภาพไหนบางทีผมชอบแบบเก็บสภาพนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่แล้วแต่คนแต่แนะนำให้แบบซักแห้งดีกว่าครับเพราะว่า
เราไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างแล้วมันก็เก่าแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบแอบสกปรกมากๆด้วยบางคนถ้าแบบผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยใส่ไปก็อาจจะทำให้เกิดแบบผื่นคันได้ครับเขาชื่อแบบ Vintage Red Cook ครับผมอยู่ในช่วงราวๆแบบ30ถึง40ครับโมเดลที่เก่ากว่าตัวฮุกตัวเนี้ยจะเป็นซิปแต่ตัวเนี้ยจะเป็นเปลี่ยนมาเป็นฮุกเพราะว่าตัวทหารเรือทำงานอยู่บนดาดฟ้าเรืออย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างที่แบบหนาวจัดและที่เขาเปลี่ยนมาเป็นฮุกเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นซิปใช้ซิปเงี้ยครับมันหนาวมากมันแข็งเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นฮุกใช้ได้ง่ายใช้งานได้ง่ายกว่าซิปอะไรเงี้ยครับผมและข้างหลังก็จะมีแบบว่าแอบแบบสเตนซิลเป็น US Navy หน่อยของครับผมเป็นแบบกองทัพเรือสหรัฐครับที่จริงตัวนี้คู่มันจะมีเป็นแบบตัวเอี้ยมด้วยที่ใส่กับมันครับแจ็คเก็ตตัวนี้จะเป็นวินเทจที่แบบค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับแบบนักสะสมอาจจะแบบถึงกับตกกระจายกันได้เลยเพราะว่าหายากมากๆครับเป็นดีคุกครับผมในช่วงแบบสงครามโลกครั้งที่2เลยที่ทหารเรือสหรัฐเนี่ยใช้อยู่บนเรือเลยจริงๆมีโมเดลที่เก่ากว่านี้ด้วยครับผมแต่จะใช้เป็นแบบซิปแต่ว่าในแบบดาดฟ้าเรือเนี่ยมันจะโดนทั้งแบบละอองน้ำและอากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยทำให้แบบซิปมันแข็งซิปมันตายแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบใช้เป็นฮุกแทนอย่างเงี้ยครับการที่แบบเอามามิกซ์ใส่อย่างเงี้ยครับก็จะอาจจะเห็นของแบบพี่กายใส่ที่งานแบบพิตตี้โอโมครับผมเอามามิกซ์ใส่จะเป็นสไตล์ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับตัวที่ 2 ครับมาเป็น M38 ครับ French Motorcycle ครับตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตของทางแบบฝรั่งเศสเลยเป็นฐานฝรั่งเศสใช้ตามชื่อรุ่นเลยครับคือโมเดลนี้อาจจะก่อตั้งขึ้นแบบในปีแบบ1938ตามชื่อ M38 ของเขาครับผมใช้มาราวๆถึง1950เลยครับผมถูกสร้างขึ้นเมื่อปีแบบ1938ครับผมถึงประมาณช่วงยุคแบบกลางๆ World War II ครับจะใช้กันในกองทัพฝรั่งเศสครับแต่ดีไซน์จะมีความแบบฝรั่งเศสนิดนึงครับผมก็จะแบบไม่ได้จริงจังเหมือนตัวโค้ชของฝั่งแบบบริติชทักเท่าไหร่ครับแล้วก็จะดูแบบใส่ง่ายได้มาใส่ได้ง่ายกว่าด้วยแบบน้ำหนักผ้าที่เบากว่าครับผมแต่ก็ยังมีความแบบทนทานมากกว่าครับเพราะว่าใช้เป็นตัวแบบแคนวาสอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลครับที่หายากมากๆเหมือนกันก็จะเป็นของพี่กายเช่นเคยครับผมเป็น Swedish Jacket ครับผมเป็นมอเตอร์ไซเคิลเหมือนกันซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่นักสะสมแบบจะต้องมีจริงๆตัวนี้มีความพิเศษก็คือว่าเป็นผ้าแบบไอ้แคนวาสแล้วก็กระดุมไม้ครับผมที่จริงโมเดลเนี้ยจะมีเป็นแบบหนังด้วยครับแล้วถ้าใหม่ขึ้นไปกว่านี้เขาจะเปลี่ยนมาเป็นแบบสีแบบโอลิฟกรีนละแต่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบหายากเหมือนกันจะใช้กันในช่วงปีแบบ1950ขึ้นไปนะครับผมเป็นหน่วยข่าวกรองเหมือนกันครับผมข้างในทำเป็นแบบหลักๆก็จะเป็นขนครับผมกันแบบกันหนาวมากๆเหมือนกันเพราะว่าช่วงแถวแบบประเทศแถบนั้นนะเนาะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับแบบความเร็วไงครับทำเวลาก็เลยต้องกันหนาวได้ดีครับแล้วก็กันลมมากกว่าแบบแจ็คเก็ตโมเดลอื่นๆเนี่ยครับกระเป๋าพวกนี้ครับผมจะถูกดีไซน์มาเพื่อว่าใส่แผนที่เพื่อจะแบบดูว่าจะต้องไปทำภารกิจแถวไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะดีไซน์ที่มีอยู่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อให้มันแบบล้วงง่ายใช้ง่ายเพราะว่าจะเหมือนกันแบบ2ตัวของทางแบบบิสซิสเองก็จะมีแบบข้างหน้าแต่ตัวนั้นจะแบบเฉียงนิดนึงตัวนี้ก็เช่นกันครับยกเว้นตัวของฝรั่งเศสที่อาจจะพ่วงกระเป๋าไว้กับรถมอเตอร์ไซค์แทนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ตัวแจ็คเก็ตเขาจะมีความแบบของฝรั่งเศสจะมีความที่โฉบเฉี่ยวมากกว่าส่วนตัวนี้นะครับมาถึงตัวสุดท้ายละเป็นแจ็คเก็ตBusiness Motorcycling ครับผมอาจจะเป็นแบบต้นแบบของแบบโค้ชที่เราเห็นในยุคแบบปัจจุบันค่อนข้างที่จะแบบเยอะเลยเหมือนกันดีไซน์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงโหดจริงๆเลยครับแต่มีความแบบผู้ดีอังกฤษแบบผสมอยู่เราจะเห็นแบบเป็นแจ็คเก็ตของหน่วยข่าวกรองอังกฤษขับแบบมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นแจ็คเก็ตของทาง co-founder เหมือนเดิมครับของคุณพี่กายครับพี่ผมมองว่าตัวนี้ได้รับแรงบันดาลใจกับดีไซเนอร์แบบยุคใหม่ๆค่อนข้างที่จะเยอะต้นแบบของโค้ชในแบบปัจจุบันด้วย
ในส่วนตัวผมคิดว่าอากาศครับค่อนข้างที่จะแบบหนาวเลยจริงๆแต่ในนึงก็แบบใช้เป็นแบบทวิลค่อนข้างที่จะหนักอาจจะแบบกันไม้กันอะไรอย่างเงี้ยครับด้วยแล้วก็กันลมได้ดีด้วยอะไรครับก็ทำตัวดีไซน์ค่อนข้างที่จะแบบยาวเลยพวกน้ำพวกฝุ่นพวกโคลนพวกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแจ็คเก็ตตัวเนี้ยครับก็จะอยู่ในช่วงยุคราวๆ1940เหมือนกัน World War II เหมือนกันครับผม สุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับแต่งตัวแบบ mix and match กันให้เป็นแบบสไตล์ของแบบตัวเองชอบเลยครับอยากให้แบบ mix ในความที่แบบเอาตัวเองใส่ลงไปบ้างตรงไหนที่แบบเราใส่แล้วรู้สึกปลอดภัยก็ใส่ลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลือกเสื้อผ้าที่เรามีอย่างเงี้ยครับในตู้เอามาแบบ mix and match ให้เป็นตัวของเรามากกว่าครับเพราะว่าสุดท้ายการแต่งตัวที่แบบเรารู้สึกปลอดภัยและรู้สึกว่าเราเป็นเราอย่างเงี้ยครับอาจจะทำให้แบบมันมั่นใจได้มากกว่าครับไม่จำเป็นต้องแบบไปนั่งหาเสื้อผ้าที่เป็นปีมันจะต้องลึกอะไรขนาดนั้นมันจะต้องเก่ามันจะต้องอะไรขนาดนั้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง The Decorum ไว้ด้วยนะครับอาทิตย์หน้าจะเป็นคลิปวิดีโอประมาณไหนหรือเรื่องราวอะไรที่เราจะนำมาแนะนำก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ